is that? Yeah. Yes. Ui, what? You have to open this one, right? And OBS number one. Yes, and this one too. Is stimulate or this one here. Zoom to YouTube. Go to this one. I'm gonna open this, right? And this one, you have to send. Yeah. Send it. I don't know which one. I think this one. Class attendance M604. And yes, in lesson open the microphone in this one. To M604, right? M604 data to class attendance score. Where's that? Here, right here in our class attendance score, and then class attendance today. Right. iPad. That high to class attendance this semester later. M605 class attendance M605 iPad. Yes, this one. And attendance score to yes, no, to the class attendance, right? Okay, now 2 people here in have to open this, get back to class attendance. Yes, star 604 first. Yeah, it's in 14 and 64. Okay. Then 605. Yes. Okay.
go to the icon and Suankularb this semester 1 to let's see, yeah, gonna leave it somewhere here, right? Okay. Good morning, everybody. Welcome you to SCI33205. I'm not sure. Test 1. Okay, เสียงไปนะโอเคนักเรียนทุกคนน่าจะได้ยินเสียงผมนะครับหากมีปัญหาใดนะครับก็พิมพ์หรือว่าเปิดไมค์ได้เลยนะครับนี่ผมเช็คเสียงแล้วนะครับเสียงที่ซูมไปเรียบร้อยนะครับโอเคครับก็วันแรกครับก็จะยังไม่ได้เรียนเท่าไหร่นะครับจะโอเคยังมาไม่ครบกันทุกคนครับครับก็สวัสดีนะครับผมขอแนะนำตัวเองครับยังไม่เป็นทางการนะยังไม่ได้เปิดไฟล์บทที่0ครับนะครับผมก็นึกว่าเข้าใจกันหมดแล้วครับโอเคก็วันนี้ผมมาแทนนะครับวิชาเลขนะครับอาจารย์ของคุณเขาขอแลกคาบนะครับไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรนะครับก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็เนื่องจากว่าครั้งแรกเนาะเขามีโฮมรูมคุณนะครับ17แล้วเนาะก็ทำให้เราต้องมาพบกันแทนนะครับ604ปีนี้เยอะขึ้นนะครับโอเคไหมครับเอาปีนี้เยอะขึ้นนะครับก็คาดว่าน่าจะได้เห็นหน้าค่าตากันบ้างครับคราวที่แล้วปีที่แล้วแทบไม่ค่อยได้พบกันเลยนะครับก็เสียใจด้วย ไม่ได้พบกันนะครับก็เดี๋ยวผมแนะนำว่ามีที่ช่องที่ YouTube ด้วยนะครับถ้าคุณไม่พอใจหรือว่าไม่สะดวกสบายที่จะอยู่ที่ซูมนี้นะครับก็ให้ไปดูที่ YouTube นะครับก็ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าที่ YouTube จะไม่มีการเขาเรียกว่าไม่มีการตอบโต้เนาะส่วนที่ซูมก็จะมีการตอบโต้นะครับปีที่แล้ว604
โอเคผมแจ้งคุณครูโคเขาด้วยนะครับโอเคก็19แล้วนะ0919นะครับก็นะครับกราบสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับผมชื่อบำรุงนะครับเป็นผู้ที่เขามอบหมายให้มาสอนวิชาฟิสิกส์นะครับเป็นคนรู้จักนะครับเขาแนะนำผมมาที่โรงเรียนสวนกุหลาบครับถามว่าสอนได้กี่ปีแล้วนะครับก็ปีคุณนี่เป็นปีที่3นะครับโอเคไหมผ่านมา2รุ่นแล้วนะครับเนาะเขาโยนมานะครับก็ความเรียบร้อยก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับดีขึ้นเรื่อยๆหมายถึง error ต่างๆความผิดพลาดต่างๆก็ลดลงในเลคเชอร์ด้วยนะครับแล้วก็การเตรียมการอะไรจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับก็ค่อนข้างจะเรียบร้อยนะครับส่วนการตรวจการบ้านจะหนักหน่วงหรือไม่เดี๋ยวดูภาระงานอื่นผมด้วยนะครับเราเริ่มกันที่คาบ2นะครับ9:20ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือว่าที่ห้องเรียนจริงหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าออนไซต์ก็ตามนะวันนี้จะใช้ภาษาไทยเพื่อชี้แจงคุณนะครับแต่ว่าเรียนจริงจะไม่เป็นภาษาไทยนะครับจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับต้องกราบเรียนผู้ปกครองด้วยนะครับถ้าว่าคุณพ่อคุณแม่ถามนะครับวันนี้ชี้แจงคุณให้ชัดเจนนะครับเขามาแทนด้วยนะครับก็แล้วแต่คลาสไหนนะครับถ้าคุณอยากเห็นตัวผมนะครับที่ YouTube จะเห็นตัวผมด้วยนะครับเดี๋ยวชี้แจงลิงก์อีกทีนะครับว่า YouTube ดูยังไงถ้า20แล้วผมก็คงขอเริ่มเนื้อหาของเรานะครับ21แล้วด้วยนะครับก็หากผมสายนิดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับมีบางทีปีแรกๆนะครับเตรียมสอนจนแบบนอนหลับไปเลยกับลืมนะครับไม่ใช่ลืมครับมันเพลียอ่อนล้ามากโอเคก็จะใช้ภาษาไทยนะครับจริงผมก็เขินๆนะไม่ค่อยได้ใช้ภาษาไทยกับพวกคุณนะครับแต่วันแรกแล้วกันเนาะโอเคถ้าภาษาอังกฤษผมออกเสียงไม่ดีต้องกราบขอประทานอภัยนะครับผมไม่ใช่เนทีฟนะครับไม่ใช่ลูกครึ่งนะคุณก็เห็นหน้าตาอยู่แล้วนะครับก็โอเคคงไม่มีใครเข้าที่ซูมเพิ่มหรือว่าผมค้างที่ซูมไว้ก่อนนะครับโอเคgood morning everyone welcome you to SCI33 oh I'm not sure whether I share the screen or not okay the screen has been shared okay good morning everyone welcome you to SCI33205 physics 4 okay this is the introduction part yes today is today is 9th of May, right? Yes. And this is the first semester of the academic year 2022. Yes, my name is somehow is okay Bamrung Thao Sisakul and เขาแจ้งอะไรในกลุ่มไลน์โอเคmy name in Thai is written like this all right because sometimes even we have already been together for a long time but you didn't know that how my name in Thai is written so you're gonna need maybe also this one because one of your elder classmate okay the student last year just asked me to write down the letter of recommendation because he wanna apply for an entrance to the university I'm working with which is SWU okay yes he asked me to
compose or to write down the letter of recommendation, and yeah, he didn't know my name in Thai at all. So this is the Thai name from me. You may need to know it first. All right. And if you want to talk with me in a special topic, like you don't understand anything, any topic, and if you are unclear about the homework, or if you have any question about the topic that we are talking in the lecture, you may ask me in person, and please make the appointment before. Okay, and the next one is the email address. Okay, is this one. Okay, my name point the first letter of the surname, and as your school. All right, this is the email created by your school. Okay, and of course in Thailand the people often use the Line application, and my user ID is BTS and minus SK. Okay, this is allocated especially for you, the SK students. In this is the private telephone number. You may, if you want to contact me urgently or immediately, you may dial this number. All right. Yeah, that's the information of the instructor. There will be only a single lecturer on behalf of me. Okay, and this is your name, right? In M604 and so on. I think yes, but your name in in Zoom meeting sometimes doesn't give any meaning to me at all. Okay, but, for example, this person is great, right? Kitty Tat, for example, yeah. But for the other, like PUNNMJ, okay, don't bring any meaning, are not meaningful to me, because I don't understand who you are. I don't know who you are. All right. Yes. I have contacted you by emails already, right? And yeah, if it is possible, you may create a group line so that I can contact you immediately. But if you feel that you are going to be annoyed by group line, okay, don't create it, and we are gonna communicate to each other by using only email or the Google Classroom. All right. Our Google Classroom is where is that? No. Where is that? No. Google Classroom. Where is that? Here. All right. Please take quite long time. No. I'm gonna change the user account to SK1, right? Okay, in our Google Classroom, okay, the first one I have created is this one, right? The Zoom meeting link and code. Actually, last year there was also the password, but I feel that it's not comfortable, so I removed the password. We have only the meeting ID. And the first lecture material is the following. The first chapter, okay, if you take a look, you press it, you can see the lecture notes in slide form. All right, this is what you may need to write in good notes and so on once once I go ahead in teaching. And this is the file that we are talking about, the zero chapter, which is introduction. And one important thing is the textbook. I'm not sure whether you have got this file already or not from the school. It's
an e-book which is just composed or finished to you before the before this semester start. All right, this is the book that has almost 550 pages, something like that. Okay, especially for you. Okay, in the last year we didn't have this book yet. Okay, and I just composed everything. Okay, compile everything or gather every lecture notes into a single PDF book that might be so convenient to you. Okay, if you are not comfortable with the lecture note style like this, okay, if you don't feel good with this, you may go to the A4 version, which is the ebook like this. Okay, it's up to you. I'm not sure the school has promised that they're gonna change the cover page here, but I didn't get the information of the cover page, so this is the typical form from my source. All right, and the reference book. Okay, reference book. I'm gonna upload it. Okay, I will upload it later to you, or you may want it right now. Right? If you want it right now, okay, no problem. I'm gonna upload the textbook to you, but it may take time. It's Suankularb in our books, right? Books. College physics. Okay, this one. College physics and okay, and young book, young. Okay, this one. Okay, 108 megabytes. And if you wanna study in advance regarding what we will talk about in this lecture, in this subject, you may try to browse the lecture in YouTube, okay, which were held last year. Okay. All right, we get back again to the first lecture. This one. I'm not sure. Oh, that's M605. I'm sorry for that. We're gonna need it for M6042, right? Yes. Young. Oh no. These two. Okay. 604. Yes. Moment. Okay. The files are being uploaded. Okay, we may not get into the contents of this subject yet today, because we need to know each other first and our regulation in mark allocation and so on. 605, 604. Yes. What happened? เชิญครับเอาได้ครับได้ครับ
นี่นะครับกิตติทัศน์นะครับเชิญครับแจ้งด่วนได้เลยนะครับหากขาดตกบกพร่องประการใดนะครับเพราะว่าผมไม่ได้มองนะครับผมกำลังทำ Google Classroom ให้คุณนะครับกำลังอัปโหลดไฟล์ให้นะครับ Where is that? Okay, here. You may see the reference book like this. Okay, I will upload first 2 books. Okay, that's the book. This is the book that I'm going to say Savvy and Bouye, which are the authors' name of this book. All right, this one, it might be quite old, 12 years ago, and yeah, you may use it as the reference. Okay, if you want to get more detail about what we are talking in this subject, okay, especially in this one, okay, chapter 15, chapter 7, no, 19 and 20, 21, 21st, and what else? Here, chapter 28, chapter 27, chapter 29, okay, of this book. That's the whole thing we're gonna see in 1 year. And another book is this one, which is called like physics too, and the author is Young. Okay, I'm gonna say the book by Young and so on. I didn't ask the school to order it because it has somehow like almost 1,000, okay, 1,000 pages, okay, which is very thick, and it's a big book, and we use only a few chapters in this book, so it's not worth it to have the whole book. But if you really are interested in this book, you may order yourself or just use the e-book version of this one. Okay, in chapter 20, chapter 22, chapter 28, 29, 30. Okay, but these 3 chapters, 28, 29, 30, will be the chapters for the next semester, in the second semester. All right. Okay. Yes, this is the whole documents, and these are all documents that I have uploaded for you in the first lecture. And yeah, you have got to know the link Zoom, which will be used all the time. Okay, every time in this subject. What else? Nothing more. All right. Oh, this is M605, but everything will be the same. Okay, for you in M604. I don't know why the books didn't appear yet. Don't appear yet in the Google Classroom. All right. Anyone else who has a problem in Zoom meeting? All right. These are all your names, right? I'm glad to get to know you, even we didn't see each other in person yet. All right. These are your classmates in M605. All right. In here, the first one. Okay, please let me close the Zoom. All right. If someone want to join Zoom, just contact me by Line or any method. Okay, but email might not be the way at the moment, because I'm concentrating on the 0 chapter. All right. Here is the formal teaching schedule or calendar by your school. Okay, this is allocated for SCI33205, which is physics number 4. Here is the actual time period for us, M604
on Wednesday afternoon, okay, on period 6 and period 7. Today actually I was asked by your mathematics teacher or lecturer to hold this subject instead of him because he has some thing to do, and we're gonna meet we're gonna see each other again on Friday morning, okay, which is what I actually don't like because I have to get up quite early. That's the formal calendar by your school, and here is the mysk.school website, okay, the calendar from the mysk.school website. For us, M604 will be Wednesday period 6 and 7 in, or on Friday we have the first and the second period, okay, on the last day of the week. And the online classroom will be formally in Zoom, right? The platform that we are here talking together, we are meeting to each other. Okay, the meeting ID is this one, right? 316010 and 0606. And if you are uncomfortable with Zoom, okay, because you don't want to talk or you want to be quiet, okay, or you may go to YouTube and use the keywords SCI33205, which is our subject code, and a point, y point. That stands for academic year, okay, to 20 and 22, okay. And if you are M604, just you may also type M604 in the YouTube platform, okay. All right. For example, here you may type SCI33205. Okay, you're gonna see the live stream in internet at the moment. For example, here, okay, this is live streaming to YouTube, and it's gonna be also automatically recorded in YouTube. You can watch it later if you get sick or if you don't understand or you have internet problem. You may watch it later. This is the first channel. That's the OBS number 2 to YouTube. Okay, you can see me here. This person, this is your instructor or lecturer. All right. The next one is OBS number 1. Okay, this is the second channel, and here you can see me, and everything is gonna be shown here. All right, that's the second channel. The third channel is this one. Okay, it's captured by smartphone, and here is the monitor of the iPad that I'm using to write down and show you the lecture notes, okay, in slide form. All right, there is another you may go to this guy channel. There is another one which is Zoom to YouTube. All right, everything will be the same as in Zoom meeting, okay, but it's only the duplication to the copied version to YouTube. Okay, everything will be nearly the same as in Zoom meeting. If you feel more comfortable, okay, in YouTube, if you don't want to join in Zoom, it's no problem. Okay, up to you. I open many channels to you so that you can be happy in any sense. All right, let's get back to our lecture notes. In course prerequisites, there is nothing you need to know before, but
for SCI33205, you may need some basic knowledge about direct current, electric field, and magnetic field. But if you really have no idea about that, it's no problem. Okay, and the course content, the topics that we are going to talk or see in this subject is this one. This is the content before the midterm exam. Okay, the electromagnetic wave. All right, in how the electromagnetic wave is generated, the EM spectrum, and magnetic field, the polarization of the EM wave, and the application of electromagnetic wave and the communications by using electromagnetic wave. All right, so next chapter, which is the second chapter, is magnetism and electricity. We're gonna see magnetic field and many things in this one. Okay, this chapter might take much more time than this one because it contains many topics. Don't worry about this. Okay, and how the mark is allocated will be omitted. We will talk about that later. After the midterm exam, okay, we are gonna see something about alternating current. Okay, alternating current in electricity. We will talk about root mean square values, how the AC or alternating current is generated and transmitted, and in the end, the last chapter of this subject this semester will be heat and gas. Okay, you will see many things which are quite different from the first three chapters. Okay, this is a special chapter that has no relation to the first three chapters at all. All right, we will talk about temperature, heat, and specific heat, and blah blah blah. Okay, thermodynamic, the first law of thermodynamic, and so on. Internal energy and the work which is done by the gas and the thermodynamic application. All right, that's the, everything for this semester in the first semester, right? You will have 0 chapter introduction again on in the next semester, but this is the one for this semester only. All right, as I told you, there will be 4 chapters in this subject. The first 2 chapters will be allocated for the first half of this semester, which are electromagnetic wave, magnetism, and electricity. And after the midterm exam, we will see something about alternating current, heat, and gas. All right. Okay, this is the most important thing you need to worry, right? Because we assume that we have 10 points, and 30 points will be decided for you in terms of formative score during chapter 1 and chapter 2. And in midterm exam, we have 20 points. Okay, I'm not sure whether it's choice exam or writing exam. It depends on how the school will allocate the exam. All right. 30 points will be another formative score. Okay, after the midterm exam, that is during chapters 3 and 4, and we have at the end the final exam. Okay, and that is worth 20 points. All right. And your co-teacher will inform you about a total score at the end. Okay, the textbook that we will use, as I told you, is University Physics, Euron Harris College Physics, and the book by Xavier and Bouye, College Physics, Young. Okay, these 2 books has been shown to you already in Google Classroom. College Physics, and another one is Handbooks of Physics, if you want to read something more. Okay, but if you have your own
textbook, it's no problem. Okay, you may got the books before during your Matayom 5 and Matayom 4. Okay, those are also useful if you want to use during this subject SCI33205. Okay, we still have 20 minutes in today M604, right? Yes, we meet each other in mainly in Zoom, and this is the class attendance score in the whole year, no, in the whole semester of the in the last semester of your elder classmate. Okay, they have finished their Matthew 6 already, and I think they are entering the university. Okay, this will list how you appear in the classroom. All right, and the way to send me the notice whether you appear in the class or not is the following. You may go to the chat and say, for example, my number is my number in the class is 36. I'm gonna say 36, and my first name, okay, oh no, 36, and first name and family name too. Okay, this is the way, and you just write down like this. Okay, 36 บำรุง Township School นะครับเวลาเช็คชื่อนะครับให้คุณพิมพ์หมายเลขแล้วก็ชื่อคุณนามสกุลคุณมาแค่นี้นะครับนี่คือการเช็คชื่อแบบออนไลน์นะครับส่วนในห้องเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับนี่คือที่เราใช้มา1ปีแบบนี้นะครับโอเคขอเริ่มเลยนะครับวันนี้ขอเริ่มเก็บเลยนะครับคุณพิมพ์มาใครหมายเลขอะไรพิมพ์มาก่อนก็แล้วแต่ตามสะดวกครับอย่างเช่นคุณหมายเลขนักเรียนหมายเลข1เนี่ยอ่านว่าอะไรไซริวปะทูรัตธานะครับเป็นฝรั่งปะหรือว่ายังไงไม่ทราบนะครับขออภัยด้วยนะครับคุณก็พิมพ์มาเลยอย่างเงี้ยนะครับโอเคมาเนี่ยพิมพ์ชื่อมาเลยนะครับประมาณนี้แล้วก็ถ้าวันไหนนะครับคุณเดี๋ยวผมจะเก็บเรคคอร์ดพวกนี้นะครับแล้วก็จะเข้าในไฟล์นั้นนะครับเก็บเป็นคะแนนเข้าเรียนให้คุณนะครับแล้วก็ถ้าคุณไม่สะดวกนะครับคุณชอบที่จะอยู่ YouTube นะครับก็ให้คุณเข้าไปที่ YouTube ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับแล้วให้คุณพิมพ์ที่ตรงนี้นะครับถ้าใครที่อยู่ YouTube นะวันหนึ่งถ้าไม่อยากเข้าซูมนะครับดูได้เหมือนกันนะครับโอเคไหมเช่นผมหมายเลข36ผมก็จะพิมพ์หมายเลข36แล้วผมก็จะพิมพ์ชื่อเหมือนกันใช่ไหมครับมันก็จะดีเลย์นิดนึงนะครับที่ YouTube จะดีเลย์กว่าที่ซูมนะครับคุณพิมพ์เท่านี้นะครับคุณพิมพ์เท่านี้นะครับแล้วคุณก็กดส่งในแชทใน YouTube นะครับมันก็จะปรากฏขึ้นมานะครับดังนี้นะครับโอเคไหมนี่ข้อตกลงเราใน1ปีนะครับคือการเช็คชื่อแบบออนไลน์นะครับผมไม่รู้ว่าออนไซต์ยังไงนะเขาให้เก็บคะแนนเข้าเรียนด้วยหรือเปล่านะครับปกติที่ผ่านมาไม่ค่อยได้เก็บนะครับแต่ว่าถ้าเป็นออนไลน์1ปีรุ่นพี่คุณปีที่แล้วนะครับเราเช็คชื่อกันแบบนี้โอเคไหมครับขอความร่วมมือให้ล็อกอินโดยใช้ชื่อตรงกับที่คุณพิมพ์นะครับบางคนชื่อญี่ปุ่นชื่อเกาหลีอะไรมาไม่รู้นะครับคุณล็อกอินแอคเคาท์อะไรไม่รู้พยายามใช้แอคเคาท์ของโรงเรียนสวนกุหลาบนะครับเพื่อว่าให้ชื่อตรงนะครับคุณจะพิมพ์ช่องทางใดก็ได้นะครับอันนี้คุณก็พิมพ์ก็ได้โอเคไหมคุณจะใช้ช่องทางใดก็ได้ใน YouTube ที่มี4อันนะครับตามที่คุณสะดวกอยากเข้านะครับผมไม่หมายนะโอเคไหมครับก็จะประมาณนี้นะครับคุณเลือกช่องเอานะครับวันหลังถ้าไม่อยากเข้าที่ซูมหรือว่าผมกดรับไม่ทันมองไม่เห็นหรือว่าเราเริ่มสอนแล้วมันไม่ได้เข้ามาที่ซูมมองอย่างเงี้ยนะครับคุณก็พิมพ์อย่างนี้เอานะครับใครไม่พิมพ์ก็ถือว่าขาดเรียนนะครับถือว่าคุณไม่ได้เอาใจใส่เองนะครับดึงพิมพ์ที่หลังไม่ได้นะครับโอเคไหมต้องตามชั่วโมงเวลาที่เราเรียนจริงนะครับโอเคก็จะมีไฟล์คะแนนการเข้าเรียนอย่างเงี้ยอย่างปีที่แล้วเทอมที่แล้วนะครับก็มี26ครั้งนะครับโอเคไหม14 บวก 12ก็คะแนนเก็บ15คะแนนนะครับจริงๆมัน30นะครับ
ก็จะแบ่งเป็น15คะแนนก็คือการเข้าเรียนนะครับอย่างนี้ก่อนกลางภาค15คะแนนนะครับอันนี้หลังกลางภาค15คะแนนมีคนถ้าขาดไปครั้งหนึ่งครับคะแนนมันก็จะลดจาก15เป็น 13.85 นะครับแต่ละคนนี่รุ่นพี่คุณนะ604นะครับก็จะมีคะแนนประมาณนี้นะครับถ้าใครเข้าเรียนไม่ขาดเลยมันก็จะ15เต็มนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะถึง15หรือเปล่านะครับก่อนสอบกลางภาคนะครับแล้วก็หลังกลางภาคถึง15หรือเปล่าถ้าไม่ถึงก็ยังไงก็ตามปัดเป็น15นะครับโอ้แล้วอีกไฟล์หนึ่งผมไม่ได้เอาเข้ามาให้ดูเนาะเป็นเชิญครับเชิญเลยครับครับอนุโลมให้ครับมีที่ YouTube นะมีบิลพันชลคิมพานะครับผมอนุโลมให้นะแต่ว่าอยากขอความร่วมมือนึงเพราะผมกลัวว่าคุณจะไปจ้างใครมาพิมพ์ไงนะครับคืออันนี้ช่องอะไร OBSNo1to ใช่ไหม OBSNo1to โอเคนี่นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างเช่นเนี่ยมาที่ YouTube พิมพ์ก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวผมดูทั้ง4ช่องทางแล้วผมจะเก็บคะแนนคุณเองครับคุณไปถามรุ่นพี่ผมเช็คทุกช่องทางครับเปิดโอกาสให้คุณสะดวกสบายที่สุดไม่อยากอยู่ซูมคุณเครียดเดี๋ยวกลัวโดนผมถามอะไรคุณอยู่ที่ YouTube นอนดูสบายๆก็ได้ไม่มีปัญหานะครับโอเคไหมส่วนคำถามเพื่อนอย่างอันเนี้ยบิลเนี่ยชื่อก็ไม่ตรงพัชระคิมผาเนี่ยก็อนุโลมให้แล้วกันนะแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยตั้งชื่อตรงนี้นะครับให้มันตรงกับชื่อจริงหน่อยนะครับคุณเปิดอีกคราวนึงไว้คุยเล่นกับเพื่อนนะครับแต่ถ้าเรียนของเรานะเกรงใจโรงเรียนนิดนึงครับทำให้เป็นทางการนิดนึงครับเพราะว่าผมก็ต้องซื่อสัตย์ต่อโรงเรียนคุณด้วยนะครับเพราะเขาจ้างผมมานะครับโอเคไหมไม่งั้นเดี๋ยวตาบิวเนี่ยคือใครคุณไปจ้างเด็กมาพิมพ์ชื่อให้หรือเปล่าเวลานี้นะมันก็จะไม่ยุติธรรมกับรุ่นพี่2รุ่น3รุ่นที่เรียนมาก่อนนะครับโอเคไหมเขาทำอย่างเงี้ยได้ทุกเทอมทุกครั้งนะครับชื่อตรงนะครับโอเคไหมคิดว่าเคลียร์ไหมครับตอบคำถามคุณตรงไหมเอ่ยนะก็อนุโลมให้นะครับก็จะมีเนี่ยครับก่อนกลางภาคก็จะประมาณ15ครั้งนะครับเอานี้พูดภาษาไทยเนาะเพื่อว่าให้มันชัดเจนเราเนาะอันนี้ที่คุณซีเรียสแน่นอนผมว่านะครับอันนี้ง่ายๆเลยแค่เข้ามาพิมพ์ชื่อตามคาบนะครับอย่างเรามี2คาบก็พิมพ์แค่1ครั้งก็พอนะครับอย่างวันนี้แทน1คาบก็1ครั้งพิมพ์1ครั้งพอนะครับโอเคไหมคุณจะคาร์ดเปิดมาแล้ว15นาทีค่อยมาพิมพ์ครึ่งชั่วโมงคาร์ดเปิดมาแล้วค่อยมาผมไม่หมายโอเคไหมครับขอให้มีความรับผิดชอบนิดนึงแค่นี้แหละโอเคไหมอย่าเอาเปรียบเพื่อนแล้วแบบเรื่องการหายไปเช่นคุณไปสอบสัมภาษณ์ทันตะจังหวัดโน้นจังหวัดนี้ช่วยถ่ายรูปให้ผมให้เห็นหน้าคุณนะครับแล้วก็ตัวคุณอยู่สถานที่นั้นที่นี้วันเวลานะครับเปิดมือถือให้เห็นรูปคุณมาหน่อยนะครับไม่ใช่ใบลา EP ใบลา EP มันแอบแฝงได้มันเสแสร้งได้นะครับโอเคไหมใบลา EP ส่งมาด้วยก็ได้แล้วก็ให้ถ่ายรูปคุณหรือว่าหลักฐานใดๆก็ตามที่ยืนยันว่าคุณอยู่คือผมไม่กีดกั้นคุณจะไปสอบโทอีกคุณจะไปสอบโทเฟลคุณจะไปสอบ IELTS อะไรไม่มีปัญหาเลยไม่ต้องเขียนส่งใบลา EP ผมก็ได้ถ่ายหน้าคุณนะครับกับศูนย์สอบกับใบสอบจดหมายอีเมลที่สนามสอบเขาต้องการคุณไปขอคุณไปวันนั้นวันนี้สถานที่นั้นที่นี้คุณไปยืนหน้าโรงแรมแล้วคุณก็หรือที่ใดก็ตามสถานที่สอบคุณแล้วคุณก็ถ่ายหน้าคุณให้เห็นเปิดมือถืออีกอันนึงหรืออะไรก็ได้ถือปฏิทินก็ได้อยู่ข้างๆหน้าคุณว่าคุณปรากฏตัวณสถานที่นั้นวันเวลานั้นนะครับเปิดเวลาให้ผมดูด้วยแค่นั้นเพียงพอคุณไม่ต้องส่งใบ EP อะไรให้ผมพอโอเคไหมครับอันนั้นสำคัญกว่าใบลา EP ด้วยสำหรับผมนะครับวิชาอื่นผมไม่ทราบนะครับเดี๋ยวเราก็จะทะเลาะกันว่าให้ไม่ให้เดี๋ยวคุณจะโกรธเคืองผมว่าอาจารย์ผมไปสอบต้องขอหลักฐานคือนะผมต้องการหลักฐานที่จริงๆตัวคุณไปจริงแต่ว่าถ้ามีใบลา EP แล้วตัวคุณไม่ไปอย่างเงี้ยก็ไม่รู้คุณจะถอนฟันดัดฟันคุณไปถ่ายที่หน้าศูนย์แพทย์นะครับยังไม่ต้องพบหมอแล้วถ่ายมาได้ศูนย์ที่คุณจะไปแล้ววันเวลานั้นจบเลยคุณไม่ต้องเข้าเรียนครับส่งอันนั้นมาก่อนหรือหลังก็ได้หลังก่อนคาบของเรานะครับหมดเวลายังเลย10 นาทีเดี๋ยววันนี้ขอไปก่อนนะครับยังไม่เบรกให้นะจบที่10นะครับได้ครับชาคลิปเชิญครับนะครับข้อตกลงเราประมาณนี้นะถ้ายังไม่เข้าใจผมก็จะพูดไปเรื่อยๆนะครับหลายๆครั้งนะจนนั่นแหละค
คุณก็จะอันนี้รุ่นพี่นะครับนะการประพฤติตัวเองนะ0ก็คือขาดนะครับ0ก็คือไม่ได้เข้าครั้งนั้นนะครับก็นี่คือ15คะแนนนะครับแล้วก็อีก15คะแนนจะเป็นการบ้านนะครับโอเคไหมการบ้านก็คือเรียนไปเนี่ยเรียนไปอย่างเช่นบทที่1เนี่ยเรียนไปแล้วผมก็จะสั่งการบ้านสมมุติจบเนี่ยคุณก็ทำมานะครับถามว่าการบ้านเป็นอย่างไรการบ้านเป็นอย่างไรเดี๋ยวการบ้านก็คือคุณไปเลือกโจทย์อะไรก็ได้นะครับแล้วก็ทำมานะครับเป็นแบบเขียนนะครับเขาจบไปแล้วอะAchieve Course อันนี้นะครับนี่นะครับปีที่แล้วนะครับอันไหนดีthis one 604คุณนี่แหละนี่actualization การบ้านนะครับของรุ่นพี่นะของรุ่นพี่ที่เขาเรียนไปแล้วนะปีที่แล้วสมมุติโอ้นี่ใช่เนี่ยนะครับอันนี้เป็นอย่างของรุ่นพี่สมมุติเราเรียนเรื่องmass defect นะครับหรือว่า defect mass นะครับซึ่งเป็นของเทอม2นะคุณก็ไปเลือกโจทย์มา1อันแล้วคุณก็ทำใช่ไหมคุณก็ทำแสดงวิธีทำมาแต่อันนี้เป็นพวกตามการบ้านตามส่งตามเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะตรวจให้คะแนนให้คุณอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ตรวจให้คะแนนให้คุณอย่างนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเฮ้ยอันนี้ใครมาตรวจเนี่ยผมงงกันไม่ใช่ลายมือผมเนี่ยนี่ครับก็จะตรวจเนี่ยนะครับคุณก็ไปเลือกโจทย์อะไรก็ได้แล้วก็คุณก็ทำมาแล้วก็จะให้คะแนนครับคะแนนจัดเต็ม1นะครับจัดเต็ม1ผมต้องเปิดไฟล์ homework score ให้คุณด้วยดิหมายก็ไม่ได้เตรียมใส่ขอให้ครับนะส่วนแรกการเข้าเรียนคุณรับทราบเนาะไม่ยากแค่พิมพ์ชื่อดังที่คุณทำนั่นแหละทุกครั้งไปนะครับมันเป็นหน้าที่ของคุณอ่ะคุณเป็นนักเรียนนะครับผมก็ไม่อยากเช็คชื่อหรอกผมก็ขี้เกียจนะทำแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นนโยบายครับนโยบายของโรงเรียนนะครับโอเคมากเป็นนโยบายเขาสั่งให้ผมเลยว่าต้องเช็คชื่อคุณอ่ะจริงผมก็เป็นคนเกเรนี่แหละไม่ค่อยเข้าเรียนหรอกแต่ว่าพอเป็นคุณครูเป็นผู้สอนแล้วนะเป็นอาจารย์แล้วก็ต้องทำตามหน้าที่อาจารย์ครับโอเคไหมผมไม่ชอบอย่างเงี้ยนะครับอย่างขออภัยนะที่ไม่ได้ประจานเขานะเอามาให้คุณดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับอย่างอันเนี้ยบทที่5นะครับบทที่5กันพลหมายเลข1เนี้ยไม่ส่งนะครับเซตว่างนะครับไม่ส่งเองผมก็ไม่รู้นะครับแล้ว1นะครับก็คือทำกระบ้างที่2มาได้1คะแนนเต็ม3/4ก็คือทำมาผิดนะครับจะไม่มี1/2นะครับยกเว้นส่งช้านะครับแล้วก็ถ้าทำถูกจะได้1ถ้าทำผิดจะได้3/4นะครับแล้วก็กระบ้างครั้งที่4ได้1ครับโอเคไหมสมมุติก่อนสอบกลางภาคเรามีแค่5การบ้านนะครับเราก็จะปัดเป็น15คะแนนนะครับแต่ว่าเนื่องจากคุณขาดส่งบ้างคุณไม่เต็มบ้างจาก15คะแนนคุณจะได้ 11.25 คนที่เก่งๆนะครับคนที่ตั้งใจอย่างเช่นคนนี้นะครับก็ส่งการบ้านมา5ครั้งแล้วทำถูกหมดเลยนะครับจะได้15คะแนนเต็มนั่นคือคะแนนเก็บก่อนกลางภาคประกอบไปด้วยการบ้าน15คะแนนนะครับแล้วก็การเข้าเรียนที่คุณไม่ต้องคิดอะไรแค่มาพิมพ์ชื่อคุณจะกดชื่อคุณให้ถูกต้องก็พอนะครับโอเคไหมเนี่ยนะครับก็จะคิดเป็น15คะแนนให้คุณโอเคไหมสำหรับวันนี้ของเรานะครับ 6.4 นะครับก็จะนี่ 6.5 สำหรับของคุณนะครับโนอันนี้เป็นมิดเทอมนี่ป่ะอันนี้ของคูณ 6.4 นะครับถ้าคุณพิมพ์ชื่อมานะครับไม่ได้เขียนว่า present นะครับคุณอธิบายผู้ปกครองนะเวลาเขาส่งในกลุ่มไลน์ผู้ปกครองครับโน้ตก็คือ x ผมเช็คแล้วว่ามีชื่อคุณ present ก็คือเข้าเรียนถ้าขาดหายไม่เข้าเรียนมันจะขึ้นตัวสีแดงครับผมจะพิมพ์ว่าสีแดงแล้วเขียนว่า absent ก็คือหายถ้าคุณลาเช่นทำงานกิจกรรมโรงเรียนผมจะเขียนว่า on leave แล้วคุณส่งจดหมายโรงเรียนด้วยนะว่าขอตัวคุณไปทำกิจกรรมอะไรผมจะแอดอยู่ในบรรทัดหน้าหลังๆตรงนี้เพิ่นว่ายังไม่มีไม่ได้เปิดตัวอย่างกรณีที่คนลาครับเอาจดหมายของโรงเรียนสวนมานะครับแล้วก็
ผมจะแอดใส่ตรงนี้นะครับกรณีที่คนลาขอไปถอนฟันขอไปสอบ IELTS ขอติดตามผู้ปกครองเดินทางต่างประเทศคุณจะทำธุระอะไรก็ได้ถ่ายรูปคุณมานะครับให้คุณอยู่สถานที่นั้นแล้วคุณถ่ายรูปมาเก็บหลักฐานมาบางทีมีคนไปสอบนักเรียนเตรียมทหารเงี้ยคุณถ่ายที่สนามสอบหรือจดหมายขอตัวคุณมาให้ผมดูจบโอเคไหมครับไม่ต้องเขียนใบลา EP นะครับเขียนมาสำหรับผมนะเท่านั้นพอนะครับอย่างวันนี้นะครับก็จะเขียนว่าไฟล์นี้จะส่งให้คุณนะเดี๋ยวตามพิมพ์ชื่อนะครับอันนี้คือขึ้นดับไว้ก่อนนะว่าเข้าเรียนทุกคนนะครับแต่เดี๋ยวเช็คว่าใครพิมพ์ไม่พิมพ์นะครับก็ชาทิตนะครับชาทิตคนเข้ามาใหม่คุณทราบนะว่าต้องพิมพ์ชื่อยังไงนะครับไม่ทราบถามเพื่อนนะครับก็จะเช็คว่า present ก็คือปรากฏตัวนะการเข้าเรียนนะครับแล้วก็จะโน้ต xxx อย่างนี้นะครับ605ก็ว่างของเขาเดี๋ยวเราไม่ยุ่งกับเขาส่วนคะแนนเก็บนะครับอันนี้ของปีที่แล้วนะครับคุณยังไม่ถึงเนาะต้องก่อนกลางภาคนะก่อนกลางภาคมี2ช่องนะครับก็คือเข้าเรียนและการบ้านนะครับอันนี้ไม่ส่งกันบ้านเลยก็จะ0นะครับโอเคไหมเข้าเรียนไม่ครบก็จะไม่เต็ม15คนที่ขยันนะครับเป๊ะเนี่ยคืออย่างคนนี้นะครับพวกนี้นะครับเข้าเรียน15แล้วก็การบ้าน15ทำทุกครั้งนะครับการบ้านทุกครั้งและทำถูกด้วยนะครับผมเช็คนะครับโอเคไหมแล้วก็หลังกลางภาคนะครับก็จะมีคะแนนเก็บเช่นเดียวกันนะครับครั้งนี้ก็จะตกมาหน่อยนะครับการบ้านมีผิดมีอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะไม่เต็ม15อย่างคนนี้แล้วกันเข้าเรียนครบก่อนกลางภาคนะครับการบ้านส่งครบและถูกทุกครั้งนะครับแล้วก็หลังกลางภาคเขาไม่ตกเลยนะครับก็คือเข้าเรียนครบทุกครั้งแล้วก็การบ้านหลังกลางภาคส่งครบถูกต้องทุกครั้งครับก็จะเต็ม30ไปนะครับพอเข้าใจนะครับคะแนนเก็บแบบนี้นะครับสำหรับวิชานี้นะมีอะไรอีกต้องชี้แจงคุณนี่ไม่ใช่ของ605นะครับของคุณ604เนาะคะแนนเก็บผมเริ่มทำไฟล์แล้วนะโน้นี่605นะ604นะครับก็อันนี้จะเริ่มแล้วนะครับจะเริ่มใส่บวกแล้วนะวันนี้จะขึ้นเป็น attending sequence number 1ตรงนี้นะครับใครไม่เข้าใครไม่ได้พิมพ์ชื่อนะครับจะขึ้นเป็นเซตว่างนะเซตว่างหรือ0นะผมจำไม่ได้นะครับก็จะแก้ไขอะไรให้ไม่ได้แล้วนะตรงนี้แก้ไขให้ไม่ได้นะครับเดี๋ยว homework score ก็จะขึ้นเช่นเดียวกันแต่ว่าเรายังไม่ได้เรียนถึงเนื้อหาก็จะไม่มีไฟล์นั้นนะครับ homework score เดี๋ยวทำทีหลังนะครับสีน้ำเงินคือก่อนกลางภาคนะครับสีชมพูคือหลังกลางภาคนะครับโอเคไหมจะมีอยู่2ช่วงครับการปรากฏตัวของคุณในการเข้าเรียนนะครับผมไม่ได้อยากทำนะแต่ว่าโรงเรียนเขาบังคับให้ผมต้องเช็คชื่อคุณนะครับผมก็ไม่ค่อยชอบนะครับแต่ก็ต้องทำนะครับตามหน้าที่นะครับมีอะไรอีกไหมเอ่ยจริงๆมันเลยเวลาแล้วเนาะก็มีคำถามอีกไหมครับ3 นาทีครับเชิญครับmidterm score โอเคข้อสอบนะครับข้อสอบก็อย่างนี้นะครับมีพาร์ท1พาร์ท2นะครับอันนี้ตกกันระนาวนะครับโอเคไหมตกกันส่วนใหญ่นะครับข้อสอบกลางภาคนะครับมีอะไรอีกเนาะก็จะประมาณนี้ข้อสอบปลายภาคนะครับปลายภาคก็มีบท6อันนี้เทอมที่แล้วนะบท6บท7ของเราจะเป็นบทผมจำไม่ได้บท1บท2ก่อนบท6บท7นะครับก็เต็ม20ได้15อย่างเงี้ยเต็ม20ได้16เต็ม20นี่คนที่เต็มนะครับเต็ม20ได้20เต็ม20ได้18อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นการข้อเขียนไม่ใช่ช้อยนะครับเป็นเขียนตอบนะครับเหมือนการบ้านนะครับโอเคมาเชิญครับมีคำถามอื่นใดไหมครับถ้าไม่มีเราจะจบคลาสนะครับแล้วก็นะขอเน้นย้ำนะครับพิมพ์ชื่อนะครับพิมพ์ชื่อขอโทษให้ดูโอเคอันนี้คือห้อง605ป่ะนะครับพิมพ์ชื่อมาตรงนี้นะครับ605นะครับอันนี้604อยู่นะเป็นเซสชั่นของ604อยู่นะครับ605อย่าเพิ่งพิมพ์ชื่อนะครับ605ถ้าจะเริ่มให้พิมพ์60M605 มาก่อนนะโอเคไหมอันนี้ยังเป็น604อยู่นะครับพวกนี้นะครับโอเคไหมอันนี้คือชื่อคุณนะครับแล้วก็นามสกุลนะครับโอเคไหมอันนี้ชี้แจงภาษาไทยก่อนแล้วกันเพื่อความเคลียร์นะครับเพื่อความชัดเจนมีคำถามอื่นใดไหมครับเวลาเราจะหมดแล้ว604ครับเชิญครับเชิญถามได้เลยครับไม่ต้องเกรงใจผมไม่ต้องอายผมครับถ้าไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วก็ขอจบเซสชั่น M604 นะครับจบ604ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็เราจะเปิดเซสชั่นนะครับต่อไปเป็นของ M605 แล้วนะครับเป็น605นะครับ
เคไหมครับอ่าโอเคได้เวลาเริ่มแล้วเนาะของคาบ3นะครับอันนี้เป็นคาบที่3นะครับวิชาอะไรอะ SCI33205 Physics 4นะครับของม.6 นะครับโรงเรียนสวนกุหลาบนะโอเคไหมครับขอชี้แจงนิดนึงครับเดี๋ยวมีครั้งแรกสุดเดี๋ยวมีคนงงคนมั่วเข้ามาครับโอเคมากผมขอแจ้งไว้ก่อนนะครับอันนี้เป็นเนื่องจากคุณครูหรือว่าอาจารย์คุณนะครับเขาขอแลกเนาะก็ผมก็อำนวยความสะดวกให้นะครับผมก็ไม่ค่อยชอบนะครับต้องตื่นเช้านะครับแต่ก็ยินยอมแลกให้นะครับเราจะพบกันแค่1คาบของวันนี้เท่านั้นนะครับสำหรับ M605 และ M605 นะครับวันนี้จะยังไม่มีการเรียนนะครับจะยังไม่มีการเรียนการสอนจะแค่แนะนำคุณเฉยๆนะครับอันนี้เป็นเซสชั่นของ M605 นะครับม.6 ห้อง5นะครับโรงเรียนสวนกุหลาบครับ604จบแล้วนะครับแต่ถ้าคุณอยากยังอยู่ก็ไม่มีปัญหาครับคุณอยู่ต่อก็ได้นะครับ604นะครับ605นะครับอันนี้เป็นของ605วิชา SCI33205 นะครับหรือฟิสิกส์โอเคอันนี้ใช้ภาษาไทยนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมอธิบายเป็นภาษาอังกฤษให้ด้วยนะครับโอเคI'm not sure whether there are also foreigner students because you start to to use English มีคนลูกครึ่งหรือว่าเป็นฝรั่งมาเรียนไหมครับ605มีคนจำนวนเยอะมากนะครับ28คนนะครับโอเคมากอันนี้เป็น605ปีที่แล้วนะครับโอเคif you are ready I'm gonna greet you to SCI33205 all right that's okay we will start with chapter 0 okay which is not the first chapter yet okay good morning every student welcome you to SCI 33205 formally on this subject is known as physics number 4 right let me introduce me to you my name is Bamrung School and today is the exchanging lecture period, right? May number 9. This is 9th of May 2022 and we start with the first chapter of the academic year 2022. Okay, all right. My name is spelled like this. Okay, Bamrung School, and the name in Thai is written like this. I may need to let you know my name in Thai because sometimes you want me to write down the letter of recommendation if you want to apply for a student position at a certain university. Okay, and you even we have seen each other for 1 year, you didn't know how my name is spelled in Thai. Okay, this is the one. Yes, feel free if you want me to compose or to write down the letter of recommendation.
when you want to apply for a student position at a university. Okay, let me introduce my contact information. This is the email address at SK. Okay, my first name dot the first letter of my surname at university address. In Thailand, we often use the chatting line application to contact. In some cases, okay, you may add my user ID like this, okay, BTS minus SK, and yeah, if you want to contact me in person or immediately, you can dial this number 0924755503. All right, that's the whole information that you can contact me. And here is the student name list of M604, and for you in M605, you are right here, okay? And I have already written an email to you about how to get into the classroom in Zoom, right? I have attached also some files and so on, right? In this is the formal teaching schedule or studying schedule or learning schedule from this, which is announced by the school, right? In we actually have to meet each other every Wednesday afternoon, right? Here, SCI33205. And in the school, we are gonna see the lecture. The lecture will take place in the room 1216/1, and we even didn't have a chance last year. Okay, only once, and it was chaotic. For you, M605, the SCI33205 physics number 4 will take place again on Friday morning every week, like this. Okay, whether in online manner or in the on-site classroom. All right, at the school. And this is the information that is taken from the my sk.school. Okay, for UM605 will be period 8 and 9 on Wednesday, every Wednesday, and period 3 and 4, okay, every Friday. That's 33205 physics 4. Okay, the channel we are gonna use to communicate or transfer the knowledge in this class is Zoom meeting, and the meeting ID is 31601000606, or you just hit this URL address. Okay, you're gonna enter this link will automatically bring you to the Zoom classroom like this. Okay, and apart from the Zoom channel, there is also YouTube channel. You just hit the keywords like SCI33205, which is our subject code, and A.Y. that stand for academic year. All right, 2022. That's our academic year. And for you, you may also insert your class number, your class number, which is M605. For example, if you go to YouTube and you hit SCI33205 and M605 like this, you're gonna see the channel in Zoom. Oh, what happened? Where is that? Why? I don't understand. Okay, without M605. Okay, you're gonna see the live streaming channel. For example, this one, OBS number 2.
okay, to YouTube. That's one of the channel in YouTube. It is currently broadcasted to YouTube. And another one is OBS number one. This one, okay, you can see me here, which is the there are 3 live streaming channels to you in YouTube. OBS number one has been already introduced. Another one is the duplication or the copy version of our Zoom class. This one, okay, it's also live streamed by Zoom, okay, which reflects everything in our Zoom classroom. Okay, if you are uncomfortable, you feel uncomfortable with the Zoom meeting, you can also watch the class, what is going on in class in YouTube channel, in any channel as you like. The last one, which is the 4th channel, is this one. Okay, this is the class that is recorded by using the smartphone. Okay, and here is the iPad, and every derivation, every lecture notes will appear here in this iPad. Okay, that's the online manner. If we are in the on-site classroom, everything will be completely different. Okay, I may record it by using I may record everything in the on-site classroom by using the smartphone. Okay, and then I will upload it to the YouTube so that you can see later if you don't understand anything. Okay, and yeah, that's all for the YouTube channel. If you feel uncomfortable with Zoom, okay, you can watch the lecture in YouTube, but the YouTube channel may be a little bit delayed. Okay, comparing to the Zoom classroom. Okay, and here in Zoom meeting you can say anything to me immediately. Okay, but in YouTube you can't do that. What you can do in YouTube is that you just write something in a chatting box here in YouTube, and I may not see it immediately, so the communication might not be on time. All right. What's next? Okay, let's go to this quick. Listen. Okay, course prerequisites, so basic knowledge that you need to know before you get to SCI33205. Actually, you are supposed to have some background in direct current. Okay, VIR, for example, the Ohm's law. But if you don't know that at all, it's no problem. Okay, you're gonna see how the Ohm's law is going on in this subject. And another one is electric field. Okay, and magnetic field is also in chapter 2. Okay, but if you don't have some background, it's no problem. Okay, the content in this subject is the following. For the first semester, there are 4 chapters, and 2 chapters will be discussed in the first part before the midterm exam for you. Okay, the first chapter is electromagnetic wave and how the electromagnetic wave is generated, how the electromagnetic wave spectrum behave, and how the electromagnetic wave is polarized, in how human applies the electromagnetic field, and how the human use the electromagnetic wave for communications. And in the second chapter there are more contents. Okay, we will talk about magnetic field, the magnetic fields on our Earth, and the force that is induced by current flowing through SAD มาครับหมายความว่าไง
แซดคือใครอ่ะบาร์เบอร์คือโยกคืออะไรไม่รู้นะครับใช่ไหมเดี๋ยวบอกวิธีเช็คชื่ออีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวบอกก่อนครับนี้แนะนำเนื้อหาก่อนนะครับ and we talk about so many topics galvanometer direct current motor and EM induced electromagnetic force in terms of voltage Faraday's induction law and how we apply the induced electromagnetic force okay in yeah okay here we will have midterm exam and the midterm exam is worth 20 points okay during the first two chapters we are gonna have also formative score the formative score will be collected as collected by 30 points and we will talk about the detail of that later after the midterm exam we will enter the third chapter which is alternating current okay this is the type of electricity and in the fourth chapter the last chapter okay we have so many stuff to consider the title of this chapter is heat and gas and we will talk about heat temperature different scales of temperature in specific heat okay in heat transfer ideal gas model root mean square velocity of the gas molecules kinetic energy of the gas and the first law of thermodynamics internal energy the work that is done by gas and the application of thermodynamics okay during the last two chapters in chapter 3 and chapter 4 we are gonna have also formative score or the score that needs to be collected for you during the lecture and here we would have also 30 points we will talk about the formative score for 30 points later and at the end we're gonna have the final exam okay the final exam will cover only the last two chapters the midterm exam will cover only the first two chapters okay final exam will not cover the first two chapters okay just forget about the first two chapters after you use it in the midterm exam okay and here you just spend time for only the last two chapters all right yes as I told you in English we have 4 chapters in this semester in this subject SCI33205 in SCI33206 which is in the next semester we will see another 4 chapters okay which are different from this here we have electromagnetic wave magnetism and electricity that's the stuff for midterm exam and during the first 2 chapters we will have also 30 formative score okay and in the last 2 chapters which are alternating current and heated gas we would have an additional formative score that is worth 30 points and at the end of this semester we're gonna have final exam that is worth 20 points all right so in conclusion we have 100 points 30 points in terms of formative score during the first chapter and the second chapter 20 points to evaluate how much you understand the content in this in the first chapters will be collected in terms of midterm examination and after the midterm exam we will start with the third and fourth chapters right and during these 2 chapters we will have 30 points for the formative score and at the end we have 20 points for final exam the textbook that will be used in this subject in this semester is university physics ถ้ามีคำถามอะไรแทรกได้เลยนะครับโอเคไหมไม่ต้องเกรงใจผมนะครับ
Euron Harish colleague physics, and the one that is the major references are colleague physics by Survey and Bouillet, and another one is colleague physics by Yang. This is another textbook that you may use it later. All right, and let's go to the classroom for you. All right. You need to go to M605, right? Okay, the first one in our material is the Zoom link. All right, I have provided you the link that we're going to meet every time for SCI33205. The meeting ID for the Zoom meeting is like this. Okay, we use this course every time. If you want to join the classroom in Zoom channel, if you want to join the class in YouTube, just use SCI3205 keyword in YouTube and look for that. And here is the material that I have uploaded to you. The first one is the chapter 0, which is the introduction file. All right, the one that you have just seen. All right. The next one is the first chapter that I think we don't have enough time for today because we have only a single period of lectures. We don't have enough time because I would spend most of the time for introduction to SCI33205. Okay, this is the first chapter we're gonna see. Okay, in slide form. All right, it has somehow like 100 pages. Okay, and if I derive something or write something, I will use this file. Okay, in good notes. Okay, in something that is special for you this year. Okay, I have taught. I have been the lecturer for this subject 2 years already, but you are the special a special generation to this subject because I have completed in collecting every material in a book form like this. Okay, I'm not sure whether you get the same book cover like this or not, but the school has promised me that they're gonna use their own use the school version for the cover page. Okay, here is the textbook for us. Okay, it's compiled by me and it has somehow like 550 pages. Okay, we have chapter 1, chapter 2 for the first semester. Okay, before the midterm exam. We will spend time on chapter 3 and chapter 4 for the second part, okay, of this semester. And in the next semester, you will start with chapter 5, chapter 6, and chapter 7 for the next semester, okay, in SCI33206, okay. If I am the person who is going to give the lecture to you in the next semester, you will use this textbook too. All right, but for us in this semester, we will finish at chapter 4, hidden gas. All right. What else? The reference, okay, the textbook that is used for homework and so on is this one, okay, College Physics by Survey and Bouillet. Okay, and it contains so many chapters, but we are gonna use only few chapters. Oh my god. Okay, if you wanna see more details about our lecture, just go to the textbook. We will use solely here this one. Okay, electricity. Oh my god, electricity and magnetism. Okay, another textbook is the book by Yang. All right. It is a similar book. Okay, in it
covers somehow like 1,000 pages. Okay, I didn't order this book to you because it's too thick. Okay, you can see here 1,000 pages, and it might be so expensive, and we use only a few chapters of this book. So yeah, you just take a look at the ebook version. I think that's sufficient. But if you want to order yourself in the actual paper form, you can buy it from Amazon and so on. All right, that's the way of Google Classroom communication. And I ask you to create a Line group. If you get annoyed in the Line group, it's no problem if you don't create it. But we would have channels to talk each other by only emails and Google Classroom. Okay, not SMS the last year. Okay, they have Line group, the group Line and so on. Okay, yeah, that's the thing. Okay, we go ahead with the class attendance score for you M605. This is the results from the last year. Okay, you are elder classmate, and then they have, I think they are entering the university at the moment. Okay, here's the list of how they appear in the classroom. Okay, 1 means you appear in the classroom, and 0 means you didn't attend the class at all. This is one of the 2 formative score parts. Okay, and it's class attendance score. You know that formative score is classified into formative score will be classified into 2 parts before midterm. You have 30 points. Okay, the first one is the class attendance score. This, okay, the one you have seen before. Okay, class attendance score here 15, and the formative score will be the first number here. All right, and the second one will be homework score. All right, if you, of course, after the lecture, I'm gonna ask you to do some homework. The homework will be like this. This is from M604. All right, this guy didn't submit any homework at all, so he'll get 0 from 15. And this person submit every homework. I think we have 5 times of homework, and his results are always correct, so that's why he get 15 for the second part of the homework score. All right, that's why he may get somehow like this. Okay, here before midterm, right? 15 for the homework score, 15 for the class attendance score. All right, and you may ask me how we say how we collect the class attendance score. Just go to the Zoom in and here in chat in chat box. This is M604 section, right? 605 section. Okay, for example, if my number is 37 in the class, I have to write down my name like this and my surname. Okay, and hit the enter to send the message in the Zoom meeting. Alright, ทุกคนนะครับถ้าเช็คการเข้าเรียนนะครับซึ่งคุณต้องทำทุกครั้งครับก็คือพิมพ์หมายเลขคุณนะครับในห้องนะตามที่เลขที่ห้องเรียนของคุณนะครับคุณพิมพ์หมายเลขแล้วก็พิมพ์ชื่อนะครับแล้วก็พิมพ์นามสกุลคุณครับอย่างเนี้ยพวก604พิมพ์มาตะกี้นี้นะครับเห็นไหมเนี่ยเขาพิมพ์ชื่อมาคุณเริ่มพิมพ์ได้เลยนะครับอย่างเงี้ยโอเคนะครับนี่คือการเก็บคะแนนการเข้าเรียนออนไลน์ของเราแล้วนะครับโอเคไหมคนแรกของ605นะครับเนื่องจากมันต่อกันคุณช่วยพิมพ์ว่า605นำหน้านิดนึงครับหรือว่าพิมพ์605เซสชั่นอะไรก็ได้นะเพื่อให้ผมโน้ตได้นะไม่งั้นผมต้องมาเล็งว่า13นี่คือ13ของ604หรือ605นะครับช่วยพิมพ์เกิดนำหน้านึงว่าเป็นตอนเรียนของ605แล้วนะครับช่วยว่าผมจะได้เช็คได้ง่ายๆครับจบการเรียนแต่ละครั้งผมจะเช็คการเข้าเรียนของคุณต้องขอเรียนว่าผมเป็นคน
ชอบโดดเรียนนะครับผมตอนเรียนผมไม่ค่อยตั้งใจแต่ว่าพอมาเป็นผู้สอนเป็นคุณครูเป็นอาจารย์แล้วผมโรงเรียนเขาบังคับให้เช็คการปรากฏตัวของคุณนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมไม่ได้อยากทำนะแต่ว่าเขาบังคับมานะครับก็นั่นแหละเป็นทางหนึ่งที่จะเก็บคะแนนให้คุณนะครับผมไม่ได้สั่งงานอะไรคุณมากมายนะครับโอเคไหมไม่ได้สั่งให้คุณสร้างภูเขา1ลูกอะไรที่มันใหญ่ๆนะโอเคไหมแค่การเข้าเรียนของคุณ1ส่วนเนี่ย30คะแนนก็คือเป็น15คะแนนแล้วนะครับโอเคไหมก็นะครับนั่นคือช่องทางหนึ่งใน Zoom นะครับซึ่งคุณจะใช้ช่องทางนี้ทุกครั้งก็ได้แล้วแต่คุณหรือถ้าคุณผมไม่ชอบอยู่ Zoom เดี๋ยวอาจารย์ถามผมอย่างนี้นะคุณก็ดูที่ YouTube ก็ได้นะครับที่ YouTube นะครับไม่ว่าจะช่องทางใดก็ได้นะคุณพิมพ์แบบนี้นะครับโอเคไหมคุณพิมพ์อย่างถ้าคุณอยู่ YouTube คุณไม่เข้าที่ Zoom นะครับคุณพิมพ์หมายเลขผม37ใช่ไหมผมก็บอกว่า37แล้วผมก็พิมพ์ชื่อคุณเหมือนที่คุณพิมพ์ใน Zoom นะครับโอเคไหมครั้งหน้าเลยนะคุณไม่เข้าที่ Zoom ผมไม่ว่าเลยนะขอแค่เข้าสัก1ครั้งสักที่ใดๆก็ได้นะครับแล้วคุณก็ hit enter ส่งมาในแชทนะครับมันก็จะปรากฏในช่อง YouTube นะครับซึ่งผมดูทั้งหมด4ช่องทางนะครับโอเคไหม604เขาก็มีบางคนไม่เข้าที่ Zoom นะแล้วก็พิมพ์มานะครับโอเคไหมคุณก็พิมพ์หมายเลขแล้วก็ชื่อนามสกุลเหมือนกับที่พิมพ์ใน Zoom นะครับผมก็จะดูทุกครั้งนะครับแล้วก็จะเก็บไปใน Google Classroom เพื่อเป็นหลักฐานให้คุณนะครับเดี๋ยวคุณจะมาโต้แย้งว่าผมเข้าเรียนครับผมก็เลยคือถ้าคุณหลงลืมไม่ได้พิมพ์ชื่อคุณอย่างไรก็ตามนะครับติดต่อผมส่วนตัวแล้วคุณแคปหน้าจอนะครับช่วงที่คุณเรียนไว้ด้วยนะว่าอาจารย์ครับให้มันขึ้นวันเวลานะครับแล้วก็วันที่นะไม่ว่าคุณจะดูทาง iPad โทรศัพท์จอทีวีหรือมือถืออะไรก็ได้คุณถ่ายเป็นหลักฐานไว้ด้วยถ้าคุณไม่ได้พิมพ์ชื่อมาโอเคไหมครับคุณอาจจะลืมได้นะครับซึ่งปีที่แล้วรุ่นพี่คุณเขาก็ลืมโอเคไหมคุณก็แคปเจอร์หน้าจอแล้วก็ส่งมาเป็นหลักฐานว่าอาจารย์ครับผมลืมชื่อครับคุณครูครับผมลืมชื่อครับแล้วก็มีวันที่นะครับแล้วก็มีเวลาโอเคไหมผมก็จะติ๊กให้คุณได้ว่าเราหมดที่เท่าไหร่นะ11ป่ะ11:00เนาะโอเคผมก็จะติ๊กตรงนี้ให้คุณเช่นเดียวกันนะว่า605เนาะเนี่ยว่าคุณเข้าเรียนโอเคไหมถึงแม้คุณจะไม่ได้พิมพ์ชื่อนะแต่ถ้าคุณแคปเจอร์หน้าจอแล้วส่งมาที่ส่วนตัวผมทางไลน์ทางอีเมลทางอะไรก็ได้ส่งมาให้ผมว่าอาจารย์ครับผมเข้าเรียนนะครับแต่ผมลืมพิมพ์ชื่อครับไม่เป็นไรมนุษย์ลืมได้แน่นอนครับผมก็ยังเบลอยังลืมนะครับเนี่ยนะครับ0ก็คือคนไม่ได้เข้านะครับพอคุณไม่เข้าปุ๊บคุณจะไม่ครบ14ครั้งนะผมไม่มั่นใจว่าเทอมนี้เราก่อนกลางภาคเราจะ15ครั้งหรือเปล่านะครับแต่ว่าถึงแม้จะ14ครั้งก็จะคอนเวิร์ตเป็น15คะแนนครับเนี่ยถ้าเข้าครบ14ครั้งก็จะได้15คะแนนนะครับส่วนใครที่ไม่ครบ14ครั้งนะครับมันคอนเวิร์ตนะครับแปลงมาเป็น15คะแนนมันจะไม่ถึง15นะมันจะได้ 12.86 แล้วคุณครูโคของคุณก็จะกรอกอันเนี้ยเลขนี้นะครับที่ผมส่งให้เขาเนี่ยลงในระบบของเรียนคุณก็จะได้คะแนนเท่านี้นะครับโอเคไหมผมช่วยอะไรคุณไม่ได้นะผมเก็บแบบเลขทศนิยมละเอียดที่สุดนะครับส่วนคุณครูคุณจะปัดขึ้นปัดลงคุณไปคุยกับเขาเองครับโอเคไหมคุณไปเรียกร้องกับเขาเองนะครับผมส่งแบบแบตล้วนๆนะครับหารเป็นเลขทศนิยมให้เขาอย่างนี้โรงเรียนรับไม่ได้ถึง2ตำแหน่งนะครับคุณไปจัดการเรียกร้องกับเขาเองครับผมจะเก็บแบบดิบๆอย่างนี้ไปก่อนนะครับคือขึ้นกับความเอาใจใส่ของคุณนะครับความเอาใจใส่ก็แค่มาพิมพ์ชื่อต่อ1ครั้งอ่ะคุณจะเข้าช้าเข้าสาย15นาที30นาทีค่อยตื่นขึ้นมาพิมพ์ชื่อผมไม่ว่าอะไรเลยผมไม่มายเลยนะครับโอเคไหมแล้วคุณก็ไปรับผิดชอบดูคลิปย้อนหลังเอาเองครับโอเคไหมโตแล้วนะครับโอเคไหมรับผิดชอบเอาเองนะครับแค่ลุกตื่นขึ้นมาพิมพ์ชื่อนะครับโอเคไหมเท่านั้นเองนะครับก็ถือให้เป็นเลข1นะครับ0ก็คือมันแก้อะไรให้ไม่ได้แล้วถ้าเวลาผ่านไปมันแก้อะไรให้ไม่ได้นะครับก็คือ0ก็คือขาดไปเลยนะครับคุณก็จะไม่ได้คะแนนเต็มนะในส่วนเข้าเรียนนะครับในส่วนมีคำถามไหมครับอ๋อผมลืมบอกไปอันนี้พวกนี้เข้าเรียนทุกครั้งง่ายๆพิมพ์ชื่อแค่นั้นเองถ้าคุณไปหาหมอฟันไปสอบ IELTS ไปสอบสัมภาษณ์มหาลัยโน้นนี้นั้นผมไม่มานะครับโอเคไหมคุณมีธุระไปกับญาติพี่น้องไปงานอะไรก็แล้วแต่นะครับโอเคไหมติดตามครอบครัวไปธุระโน่นนี่นั่นไม่มีปัญหาครับคุณถ่ายรูปหน้าคุณนะใบหน้าคุณอะแล้วก็ไม่ต้องส่งใบลา EP มาก็ได้นะส่งใบลา EP ผมก็ยังขอข้อมูลอันนั้นอยู่ดีนะครับโอเคไหม
ถ่ายรูปหน้าคุณถ่ายรูปวันเวลานะครับที่คุณปรากฏตัวอยู่ตรงนั้น1ภาพ1ไฟล์มาให้ผมนะครับโอเคไหมโดยที่ไม่ต้องเข้ามาพิมพ์ชื่อก็ได้โอเคไหมผมติดธุระโน่นนี้งั้นครับพิมพ์แจ้งผมส่วนตัวทางไลน์ทางจดหมายทางอีเมลทางอะไรก็ได้ให้ผมทราบแล้วส่งรูปมาว่าตัวคุณปรากฏตัวอยู่ที่นั่นที่นี่เช่นคุณไปสอบหมอฟันสอบสัมภาษณ์หมอฟันที่ขอนแก่นอย่างเงี้ยมันไม่สะดวกที่จะเข้าเรียนอย่างเงี้ยคุณไปยืนที่หน้ามหาวิทยาลัยขอนแก่นหรือตึกคณะทันตแพทย์ก็ได้คุณถ่ายรูปมาให้คุณพ่อคุณแม่ที่บินไปกับคุณนะครับถ่ายรูปคุณพร้อมใบหน้าคุณพร้อมวันที่คุณเปิดมือถือให้มีวันที่เวลานะครับแล้วคุณก็ถ่ายรูปหน้าส่งมาให้ผมนะครับจากหลังจากสัมภาษณ์สัก 2-3 ชั่วโมงผมไม่ว่าครับแต่ถ้าส่งก่อนคลาสของเราชั่วโมงของเราก็จะดีมากเห็นไหมหรือคุณเขียนใบลามีปีที่แล้วรู้สึกสอบเตรียมทหารอะจะเป็นอะไรเป็นทหารอะเป็นนายร้อยจปรหรือสักอย่างก็คุณก็ไปสอบสัมภาษณ์ได้คุณไปสอบวิ่งสอบวัดอะไรก็ได้เพียงแต่ว่าถ่ายรูปตัวคุณที่เข้าสอบวันนั้นสถานที่นั้นนะครับถ้าคุณไปสอบ IELTS คุณส่งใบของ IELTS มาว่าขอตัวคุณไปสอบโน่นนี่นั่นและคุณต้องไปจริงๆโดยการถ่ายรูปคุณที่โรงแรมนั้นโรงแรมนี้ที่เขาเป็นสนามสอบให้คุณโอเคไหมครับแล้วก็บ่งบอกเวลาด้วยนะครับไม่ใช่ใบหน้าคุณไปเดินห้างนะใบหน้าคุณที่สนามสอบนะครับแล้วก็เทียบกับนาฬิกากับวันเวลานั้นจริงๆด้วยนะเพื่อเป็นหลักฐานนะครับไม่ใช่คุณไปเที่ยวทะเลถ่ายรูปอยู่กับตึกอะไรเงี้ยแล้วบอกว่าคุณไปสอบ IELTS มันหลอกกันได้ใช่ไหมครับเพื่อความโปร่งใสเนาะไม่เอาเปรียบเพื่อนนะครับคะแนนเข้าเรียนมีคำถามไหมครับถ้าไม่มีผมจะไปคะแนนกันบ้านแล้วนะเชิญไปทำงานอะไรนะครับโอ้ได้เต็มที่เลยครับโรงเรียนขอตัวคุณไปงานมันจะมีงานอะไรนะของสวนนะที่มีทุกปีหรือว่าคุณขอเวลาไปทำกิจกรรมแสดงละครเพื่อทำพอร์ตโฟลิโอโอ้ยผมสนับสนุนคุณเต็มที่โอเคไหมครับผมสนับสนุนคุณเข้ามหาวิทยาลัยเต็มที่นะครับเพียงแต่ว่าคุณรับผิดชอบมาดูคลิปย้อนหลังเองนะคุณไม่ต้องมาพิมพ์ชื่ออย่างนี้คุณแจ้งผมก่อนคุณส่งหลักฐานมาเช่นคุณจะไปเก็บขยะเพื่อทำพอร์ตโฟลิโอหรือคุณจะไปลำกระบี่กระบองอะไรก็ได้ถ่ายรูปคุณณวันนั้นเวลาที่มันตรงกับเวลาวิชาฟิสิกส์เราโอเคไหมส่งมาให้ผมแล้วก็เขียนอธิบายมาผมขอลาอย่างงี้อย่างนี้ครับคุณไม่ต้องส่งใบลา EP มาก็ได้ใบลา EP มันโกหกได้อะโอเคไหมครับขอแค่รูปคุณแล้วก็หมายเลขในห้องเรียนขอคุณไปทำกิจกรรมโน่นนี่นั่นไม่มีปัญหาเลยนะครับโอเคไหมธุระใดก็ได้ที่มันจำเป็นนะครับโอเคไหมครับในชีวิตของคุณเช่นอะไรดีผมติดโควิดมีผมติดโควิดครับเข้าเรียนไม่ได้ไม่มีปัญหาครับคุณแจ้งมานะครับผมให้คุณหยุดไปเลย15 วันมันจะโดนของเรากี่ครั้งก็ช่างขอแค่ว่าผลตรวจคุณเป็นโควิดจริงๆผมไม่บังคับคุณลุกขึ้นมาพิมพ์ชื่อโอเคไหมครับอันใดที่มันคอขาดบาดตายเราให้เลยครับมีคำถามอื่นใดไหมครับเกี่ยวกับการเข้าเรียนครับนะครับเริ่มนับตั้งแต่ครั้งนี้แล้วนะครับคุณพิมพ์มาที่ซูมนะครับทางซูมนะถ้าใครชอบอยู่ที่ YouTube คุณเข้าไปที่ YouTube 4 อันอะแล้วคุณก็พิมพ์ชื่อมานะครับ YouTube มีหลายอันอะนะครับคุณก็พิมพ์ชื่อมาอย่างเงี้ยของห้อง4เนี่ยเขาก็พิมพ์มาแล้วนะพัชระคิมพาเนี่ยครับโอเคไหมคุณก็ไปหาดูใน YouTube แล้วคุณพิมพ์มาผมดูหมดทั้ง4ช่องแล้วผมก็จะติ๊กให้คุณเป็นเลข 1นะครับหากไม่มีคำถามนะครับจะหมดเวลาแล้วเนาะเดี๋ยว10 นาทีผมวันนี้ไม่เบรก10 นาทีนะครับขอใช้เวลาทั้งหมดนะเพราะว่ามันอธิบายเยอะนะครับไปส่วนการบ้านนะครับไปส่วนการบ้านไปที่อะไรการบ้านเมื่อเรียนเสร็จนะครับก็จะสั่งคุณนะครับขออภัยที่มันหาทางที่จะให้คะแนนเก็บคุณไม่ได้นะผมก็ต้องใช้ช่องทางนี้605เนาะ e plus วันนี้ขอใช้เวลาเต็มที่นะครับhomework of alpha k นี้นะครับคะแนน1ในนั้นนะครับก็มี1ในคะแนนเก็บนะก็จะเป็นการบ้านนี่ครับอันนี้เทอมที่แล้วนะเรื่องพวกนิวเคลียร์ฟิสิกส์นะครับก็เขียนชื่อคุณมานะครับคือเล่นชื่อจริงอะไรก็แล้วแต่คุณนะครับโอเคไหมบอกห้องบอกหมายเลขที่ผมรู้นะครับว่ามันตรงกับ
ในลิสต์ของเรานะครับแกเขียนว่าการบ้านแล้วก็ชื่อหัวข้อนะครับแล้วชื่อบทนะครับแล้วก็ชื่อหัวข้อนะครับก็ลอกโจทย์มาเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคุณหลักสูตรภาษาอังกฤษนะครับห้ามเขียนมาเป็นภาษาไทยนะครับไม่งั้นคุณจะไปเรียน EP ทำไมนะครับลอกโจทย์มาแสดงวิธีทำกดเครื่องคิดเลขให้ได้คำตอบเขียนหน่วยวิชาฟิสิกส์คิดเลขไม่ยากไม่เท่าแมทบวกลบคูณหารธรรมดานะครับไม่ได้ติดล็อกฟังก์ชันนอนลีเนียร์อะไรเลยนะครับคิดเลขเป๊ะมาแล้วก็ตอบหน่อยเนี่ยเดี๋ยวผมจะคิดตามคุณนะครับเช็คว่าคุณทำถูกหรือไม่ถ้าถูกคุณจะได้อยู่ไฟล์ไหนอะ homeworks ถ้าถูกคุณจะได้1นะครับคุณจะได้1อย่างถ้าผิดเงี้ยคุณจะได้3/4นะครับถ้าก่อนสอบกลางภาคเรามีการบ้านทั้งหมด5ครั้งมันไม่เยอะโอเคไหมครับการบ้านไม่ได้มี15ครั้งดังที่เข้าเรียนหรอกบางครั้งผมก็ลืมสั่งคุณบ้างครับสมมติมี5ครั้งเงี้ยบางทีเลคเชอร์ไปมันก็ไม่มีอันไหนที่เป็นการบ้านมันก็ไม่มีการบ้านโอเคไหมครับถ้าเป็นโจทย์ที่คิดคำนวณก็จะสั่งการบ้านนะครับไม่ได้ถึง15ครั้งนะครับอย่างเช่นก่อนสอบกลางภาคเนี้ยก็จะมี5ครั้งทำ5ครั้งถูกหมดนะครับมันก็จะคูณ3เป็น15เงี้ยครับถ้าหลังสอบกลางภาคนี้มี2 4 6มี7ครั้งเงี้ยครั้งแรกคุณทำผิดมันก็จะไม่ครบใช่ไหมคุณคอนเวิร์ตแปลงออกมาเป็น15คะแนนคุณจะไม่ถึง15เพราะคุณผิดไปอันนึงครับนอกนั้นคุณทำถูกและส่งทุกครั้งครับก็จะไม่ถึง15จะได้ 14.46 นะครับแล้วก็จะถูกนำมากรอกที่ช่อง formative แบบช่องคะแนนเก็บของคุณนะครับอยู่ไหนเนี้ย605โอเคไหมครับ605กันอันนี้นะครับก่อนสอบกลางภาคคะแนนเข้าเรียนนะครับแล้วก็คะแนนการบ้านนะครับใครไม่ส่งการบ้านก็0ไปครับตามความรับผิดชอบของคุณผมไม่ได้จงรักจงชังจงเกลียดจงชอบอะไรใครแล้วผมไม่รู้จักคุณมาก่อนนะครับผมเรียกว่าอะไรไม่ไบแอสไม่ได้รักชอบคอใครครับว่าไปตามเนื้อหาความพยายามที่คุณเอาใส่ในวิชานี้เองครับเห็นไหมอย่างคนนี้เขาเรียนทุกครั้งการบ้านส่วนทุกครั้งและเต็มนะครับอย่างคนนี้เขาเรียนทุกครั้งหลังกลางภาคนะหลังสอบกลางภาคเขาเรียนทุกครั้งก็เต็ม15ไปง่ายๆแค่พิมพ์ชื่อครับแล้วก็การบ้านส่งทุกครั้งเงี้ยครับก็แต่ว่าทำผิดบ้างก็จะไม่เต็ม15ครับนะแล้วคุณก็จะอันนี้นะครับการเข้าเรียนนะครับอย่างเช่นนะครับก่อนกลางภาคเนี้ยมี14ครั้งขาดไป1ครั้งก็จะไม่ครบ15คะแนนจะได้ 13.93 ถ้าคุณขาดเยอะจัดๆนะครับอย่างเช่นคนนี้นะครับก็จะไม่ถึง15นะนี่ก่อนกลางภาคสีน้ำเงินก่อนกลางภาคนะครับสีชมพูหลังกลางภาคนะครับก็จะถูกนำมาใส่ในช่องคะแนนเก็บของคุณแบบนี้นะครับโอเคไหมใครไม่ส่งกันบ้างก็0ไปนะครับผมช่วยอะไรไม่ได้นะครับทำส่งบ้างไม่ส่งบ้างทำผิดถูกก็ได้9ไปนะครับไม่ค่อยเข้าเรียนด้วยก็ 11.79 ไปนะครับผมช่วยเหลืออะไรคุณไม่ได้ตามศักยภาพที่คุณเอาใจใส่ในวิชานี้นะครับมีอะไรอีกจะหมดเวลาแล้วครับ7 นาทีคะแนนสอบกลางภาค605นะครับเดี๋ยวของคุณก่อนวันนี้จะเริ่มนับแล้วนะครับในการเข้าเรียนนะครับ605เนาะอันนี้นะชื่อใหม่นะครับปีนี้นะอันนี้นะครับไฟล์นี้จะส่งให้คุณวันนี้นะครับเนี่ยที่คุณพิมพ์ชื่อมาเนี่ยพรีเซนต์ก็คืออันนี้ชื่อนามสกุลคุณนะครับแล้วแต่คนนะมีห้องนี้มี28เนาะ605มีเยอะผมเข้าใจปีนี้เข้ามาเยอะนะครับติดไปก่อนก็จะ23 24งานผมง่ายนะครับคนน้อยปีนี้คนเยอะงานผมเยอะขึ้นนะครับเนี่ยผมต้องรับผิดชอบคุณเยอะขึ้นครับโอเคจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะครับที่มีการเรียนออนไลน์นะครับ attendance ก็คือสภาวะว่าคุณเข้าเรียนหรือไม่เข้าเรียนนะครับ present ก็หมายความว่าคุณเข้านะครับอันนี้คือ draft เฉยๆนะยังไม่ใช่ของจริงนะเดี๋ยวผมเช็คตามรายชื่อคุณที่คุณพิมพ์มานะครับpresent หมายความว่าคุณปรากฏตัวเข้าเรียนนะครับส่วน xxx ก็คือผมเช็คแล้วโอเคไหมผมเช็คตามรายชื่อที่คุณพิมพ์มาแล้วถ้าใครไม่ได้เข้านะครับจะเขียนเป็นตัวสีแดงแล้วเขียนว่า absent นะครับก็คือคุณขาดหายไป x ตรงนี้จะไม่มีด้วยนะครับโอเคไหมแล้วคุณก็จะถูกโน้ตแบบ0นี้โอเคไหมครับถ้าคุณขาดไปคุณก็จะเป็น0ตรงนี้โอเคไหมครับส่วนถ้าการบ้านไม่ได้ส่งนะครับการบ้านไม่ได้ส่งก็จะเป็นเซตว่างเนี้ยคุณไม่ส่งกันบ้านเองนะครับผมช่วยเหลืออะไรไม่ได้ครับ
แล้วพอเป็นการปรับปรุงคะแนนก็จะให้คุณมาส่งย้อนหลังมันจะไม่ได้1นะถ้าทำถูกทำเต็มคุณจะได้1ครับทำผิดจะได้3/4ถ้าส่งย้อนหลังทำออกมาถูกจะได้3/4และส่งย้อนหลังแล้วทำออกมาผิดคุณจะได้1/2มีไหม1/2เนี่ยพวกเนี้ย1/2เนี่ยสีแดงเนี่ยคือส่งย้อนหลังแล้วทำผิดจะได้1/2นะครับก็คือ 0.5 แทนที่จะได้ 0.75 หรือ1ครับคุณจะได้ 0.5 นะผมต้องให้เครดิตกับคนส่งตรงเวลาและทำถูกนะครับคือเขาเอาใจใส่นะครับมันจะได้เท่ากันเลยมันก็คงไม่ได้นะครับโอเคไหมwhat else อีก5 นาทีนะครับคะแนนกลางภาค605นะครับอันนี้ผมเริ่มทำไฟล์ของคุณแล้วนะครับสำหรับ605ปีคุณนะนี่นะครับก็จะมี28คนนะครับ28คนเริ่มขึ้นไฟล์การเข้าเรียนแล้วนะครับก็จะเริ่มนับแล้วนะครับพออย่างวันนี้นะครับก็จะใส่เลข1ถ้าคุณปรากฏตัวใส่เลข1ช่องนี้ทุกคนก็จะมีเลข1ตรงนี้นะครับใครไม่พิมพ์ชื่อก็จะ0ไปนะครับแล้วก็นับไปจนสิ้นเทอมนะครับโอเคไหมสีน้ำเงินคือก่อนกลางภาคจะนับแล้วคอนเวิร์ตเป็น15คะแนนนะครับสีชมพูหลังกลางภาคจะคอนเวิร์ตไปเป็น15คะแนนแล้วส่งให้คุณครูคุณกรอกไปในระบบของโรงเรียนนะครับเขาจะใช้ไฟล์นี้นะครับกรอกในระบบของโรงเรียนตามที่ผมแจ้งเข้าไปนะครับผมช่วยอะไรคุณไม่ได้นะครับวิธีลาก็บอกไปแล้วนะทำอย่างไรนะครับอย่าโกรธเคืองกันนะครับถ้าเกิดว่าส่งใบลา EP แต่ผมให้0หรือว่าให้ครึ่งเดียวนะเพราะว่าคุณไม่ทำตามเงื่อนไขคุณช่วยถ่ายรูปหลักฐานจริงๆนะครับไปรอดอไปอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่มีปัญหาครับอันนี้ใช้ภาษาไทยนะเพื่อความชัดเจนของเรานะครับมีลูกฝรั่งหรือว่าฟังภาษาไทยได้ไม่ได้มีไหมครับนี้นะก็จะนับการเข้าเรียนแบบนี้นะครับแล้วก็ให้คุณเห็นก่อนนะmidterm Excel เนาะสอบก็จะบอกบทบอกเนื้อหาไปนะครับอย่างอันนี้ตกหมดเลยนะพาร์ท1นะครับเต็ม20นะครับได้กันคะแนนออกมาอย่างเงี้ยไม่ถึง10กันนะครับตกนะครับแล้วก็เอาไฟล์ออกนะครับคะแนนสอบปลายภาคนะครับโอ้ no อันนี้คะแนนสอบปลายภาคนะครับอันนี้ขออนุญาตไม่ได้ประจานนะนี่เล่าให้ฟังครับเพื่อเอามาดูให้รุ่นน้องไปดูเป็นตัวอย่างนะปีนี้นะครับเต็ม20นะครับได้18นะครับเต็ม20ได้20เต็ม20ได้18ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นข้อเขียนมีประมาณ3ข้อนะครับมีไม่เยอะอันนี้ลาออกไปเนื่องจากได้เตรียมทหารนะครับแล้วก็อันนี้นะครับก็จะเนี่ยครับเต็ม20ได้19เต็ม20ได้17นะครับจะประมาณนี้นะครับข้อสอบผมไม่ยากนะครับทำได้ค่อนข้างหมดทุกคนนะครับก็จะมีหักนิดหักหน่อยคุณทำผิดนะครับเป็นข้อเขียนนะครับ3ข้อแค่นั้นครับเวลาเหลือเยอะเหลือเฟือครับให้เท่าไหร่2 คาบใช้เวลามี3ข้อครับเวลาเหลือเฟือนะครับแต่ตอนมิดเทอมตกกันระนาวเพราะว่า20-30 ข้อกาแล้วมันคำนวณทั้งนั้นนะครับทำไม่ทันกันส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มันสอบซ่อมเอาโอเคนี่คือคะแนนสอบกลางภาคนะครับก็จะเต็ม20นะได้ 2.5 เลยเดี๋ยวจะมีปรับปรุงให้สอบซ่อมทำงานส่งเพิ่มอะไรเงี้ยเพื่อปรับให้เป็น10ให้คุณถ้าคุณตกก็ตามนะครับไฟนอลก็ไม่ต้องซ่อมกันนะครับก็คือส่งผ่านให้คุณจบม.6 เพื่อเข้ามหาวิทยาลัยกันนะครับในเทอมที่2เนาะคนนี้ก็จะเต็มไปนะคนนี้ตั้งใจนะโอเคไหมมีคำถามอื่นใดไหมครับก่อนที่เราจะเลิกหมดเวลาแล้วนะครับมีไหมครับคุณอย่าลืมพิมพ์ชื่อนะวันนี้นะครับคุณอย่าลืมพิมพ์ชื่อนะ605นะครับไปที่ YouTube พิมพ์ก็ได้นะอันใดก็ได้ผมดูหมดครับโอเคนะครับ605มีคำถามอื่นใดไหมครับเชิญครับชื่อเล่นไม่มีครับเรียกบำรุงแล้วกันครับได้ครับติดต่อผมได้นะครับคนไหนสงสัยเรื่องใดก็ตามเกี่ยวกับฟิสิกส์เนาะโอเคไหมสงสัยเรื่องการบ้านอะไรก็ตามใช่ครับเชิญไหมครับมีคำถามอื่นใดไหมครับถ้าไม่มีเปิดคลิป YouTube ดูตอนทวนตอนท้ายก็ได้นะครับโอเคไหมผมอัดให้เพื่อว่าจะได้เป็นประโยชน์กับคุณนะครับยุคสมัยใหม่เนาะเชิญครับมีคำถามอื่นใดไหมครับมีไหมเอ่ยไม่มีหมดเวลาแล้วนะครับ
หมดเวลาแล้วผมก็ต้องไม่รบกวนคุณนะครับเพราะว่าคุณต้องเข้าเรียนข้ามถัดไปนะครับก็วันนี้ก็คงจบไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับเชิญครับส่งแก้ได้ครับไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวผมเช็คตามไฟล์นี้อีกรอบนึงที่ซึ่งผมขึ้นไว้แล้วสำหรับ605เนี่ยโอเคไหมเดี๋ยวผมเนี่ยหมายเลขตรงนี้นะครับยึดตามนี้นะครับโอเคไหมพิมพ์ผิดก็พิมพ์ใหม่มาซ้ำมาเลยไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวเช็คตามนี้อยู่แล้วครับมีหมายเลขชื่อนามสกุลเช็คได้3ที่อยู่แล้วครับครับคนอื่นมีไหมครับคำถามครับเดี๋ยวอยู่ๆกันไปมีคำถามอื่นใดก็แจ้งกันอีกทีแล้วกันเนาะนะครับถ้าไม่มีแล้วก็คงต้องขอปิดเซสชันนะครับให้คุณได้เตรียมตัวเข้าคาบ4 11 ถึง 1150ของวิชาถัดไปนะครับวันแรกเราใช้ภาษาไทยชี้แจงนะครับข้อมูลข้อตกลงเบื้องต้นจะได้เข้าใจกันมากที่สุดนะครับเดี๋ยวเวลาเรียนก็เป็นภาษาอังกฤษหมดครับหากมีคำถามแล้วก็คงต้องปิดตอนเรียน M605 วิชา SCI33205 ไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันวันพุธหน้าวันพุธหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ SCI33205 right everything no but we have already recorded okay all right stop the Zoom meeting right stop the Zoom meeting all right stop Zoom meeting and this one too.